สวัสดีค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้อยในการทำคลิปกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะครับบายน้ำมนต์น้อยสวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะเราจะมาถักต่อจากคลิปที่แล้วกันนะคะหลังจากที่เราถักมาจนได้ขนาดของรอบอกที่เราต้องการแล้วนะคะค่ะเมื่อเราได้ขนาดรอบอกที่ต้องการแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาถักจบแถวนะคะตรงจุดนี้นะคะเราก็ปกติเราจะใช้การถัก F นะคะแต่ตรงจุดนี้เราจะถักโซ่3นะคะแล้ว C กับ X หลักแรกนะคะจากนั้นเราจะทำการเลื่อนห่วงนะคะโดยการ C อีก3ครั้งค่ะเมื่อเราซีกับโซ่นะคะมาได้ถึง3ครั้งแล้วนะคะเราจะซีอีกครั้งหนึ่งบนหัวตัว F ค่ะทีนี้นะคะเราก็จะมาวัดขนาดที่เราแบ่งในส่วนของช่วงแขนกันนะคะในส่วนของช่วงแขนนะคะน้อยจะใช้5ช่วงลายนะคะเราก็ใช้สายวัดนะคะมาวัดว่าจะได้ขนาดตามที่เราต้องการไหมนะคะขนาดที่น้อยต้องการคือ44เซนนะคะก็วัดด้านนี้นะคะมาจนถึงด้านนี้1ด้านก็คือ22เซนเราจะใช้การวัดเป็นเซนหรือเป็นนิ้วก็ได้นะคะก็ใช้วัดให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการเลยนะคะช่วงตัวเสื้อช่วงรอบอกเราก็วัดแบบเดียวกันนะคะหลังจากที่เราวัดเรียบร้อยแล้วได้ขนาดตามที่ต้องการแล้วเราก็ใช้เข็มกัดนะคะมามาร์กตามจุดที่เราได้วัดไว้นะคะตรงนี้น้อยจะใช้เข็มกัดทั้งหมด4ตัวนะคะคือน้อยจะมาร์กทั้งหมด4จุดค่ะจุดที่1จุดที่2ก็คืออีกด้านหนึ่งนะคะด้านหลังแล้วอีกด้านในส่วนของแขนอีกด้านเราก็จับวัดขนาดมานะคะนับเข้ามา5ช่วงลายเหมือนกันนะคะแล้วเราก็ใช้เข็มกัดไว้เพื่อทำจุดมาร์กนะคะทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยค่ะก็จะได้เท่ากับที่เรามาร์กไว้คือ4จุดนะคะตอนนี้เราก็มาร์กจุดที่ต้องการไว้แล้วทั้งหมด4จุดนะคะก็เราก็เหลือในส่วนของช่วงตัวนะคะด้านละ6ช่วงลายนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาเชื่อมต่อตัวเสื้อกันนะคะหลังจากที่เราแบ่งแยกเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาขึ้นต้นแถวใหม่กันค่ะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาขึ้นต้นแถวใหม่นะคะด้วยการ
ขึ้นโซ่นะคะ เราจะขึ้นโซ่3นะคะแล้วถัก F นะคะโดยการปลดเพียงครั้งเดียวนะคะเราจะเหลือห่วงอยู่ด้านบนนะคะทำซ้ำอีก2ครั้งนะคะก็จะได้แบบนี้แล้วรวบพร้อมกันค่ะต่อไปโซ่3ถัก F ลงหลักถัดไปนะคะโซ่3 F ลงหลักถัดไปค่ะโซ่3 F 2 ครั้งนะคะลงหลักเดิมค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะโซ่3ค่ะแล้ว F 2 ครั้งลงหลักเดิมนะคะตามด้วยโซ่3 F ลงหลักถัดไปค่ะโซ่3 F ลงหลักถัดไปค่ะโซ่3ถัก F นะคะโดยการปลดเพียงครั้งเดียวทำซ้ำอีก3 ครั้งค่ะแล้วรวบห่วงพร้อมกันค่ะต่อไปนะคะโซ่6 F โดยการปลดเพียงครั้งเดียวนะคะแล้วทำซ้ำอีก3 ครั้งแล้วรวบห่วงพร้อมกันค่ะก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะตามด้วยโซ่3แล้ว F ลงหลักถัดไปค่ะโซ่3 F ลงหลักถัดไปโซ่3 F 2 ครั้งลงหลักเดิมนะคะโซ่3 F 2 ครั้งลงหลักเดิมค่ะโซ่3 F ลงหลักถัดไปนะคะโซ่3
F ลงหลักถัดไปค่ะโซ่3แล้ว F นะคะโดยการปลดครั้งเดียวก่อนนะคะทำซ้ำอีก3 ครั้งค่ะแล้วรวบพร้อมกันนะคะตามด้วยโซ่6ค่ะแล้ว F โดยการปลดครั้งเดียวนะคะทำซ้ำอีก3 ครั้งแล้วรวบพร้อมกันค่ะเราจะถักแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆนะคะจนถึงจุดที่เรามาร์กไว้นะคะคือตรงจุดนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะตอนนี้เราก็ถักมาจนจะถึงจุดที่เรามาร์กไว้แล้วนะคะต่อไปนะคะจะเป็นการถักรวบหลักนะคะตรงนี้คือจุดที่เรามาร์กไว้เพื่อแบ่งช่วงแขนนะคะต่อไปเราก็รวบพร้อมกันค่ะตามด้วยโซ่6นะคะในส่วนของจุดที่เรามาร์กไว้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะข้ามนะคะ5 ช่วงรายตรงนี้นะคะมาจนถึงจุดที่เรามาร์กไว้อีกด้านนะคะในส่วนตรงนี้จะเป็นช่วงแขนนะคะที่เราเว้นว่างไว้นะคะต่อไปเราจะแทงหัวเข็มลงที่หลักข้างๆที่เรามาร์กไว้นะคะจะแทงลงตรงนี้นะคะโดยการถัก F ปลดเพียงครั้งเดียวนะคะจะเป็นการรวบหลักค่ะแล้วก็แทงลงไปนะคะปลด1 ครั้งทำซ้ำอีก3 ครั้งค่ะจากนั้นเราก็รวบพร้อมกันนะคะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะตรงนี้จะเป็นจุดช่วงใต้รักแร้นะคะลักษณะที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะต่อไปโซ่3ค่ะแล้ว F ลงหลักถัดไปนะคะโซ่3 F ลงหลักถัดไปค่ะโซ่3 F 2 ครั้งลงหลักเดิมนะคะโซ่3
F 2 ครั้งลงหลักเดิมค่ะโซ่3 F ลงหลักถัดไปค่ะเราก็จะถักตามผังรายแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะจนจบแถวเลยค่ะตอนนี้เราก็ถักมาจนใกล้จะถึงจุดที่เรามาร์กไว้แล้วนะคะตรงจุดนี้นะคะที่เราได้ทำการมาร์กช่วงแขนไว้นะคะก็คือเราถักใกล้จะจบแถวแล้วเนาะตรงช่วงหลักสุดท้ายนะคะเราก็จะใช้การรวบหลักนะคะทีนี้เราก็รวบพร้อมกันนะคะต่อไปนะคะเราจะถักโซ่3ค่ะได้โซ่3แล้วนะคะเราจะข้ามช่วงรายที่เราเว้นเป็นช่วงแขนไว้นะคะตรงนี้นะคะตรงนี้ช่วงรายที่เราเว้นแขนไว้เดี๋ยวเราจะทำการพันหัวเข็มนะคะเพื่อถัก F นะคะเราจะแทงหัวเข็มลงที่หลักแรกตรงนี้นะคะก็คือด้านบนหัวตัว F ที่เราได้ทำการรวบหลักไว้นะคะเราก็ทำการแทงลงไปเลยค่ะแทงตรงจุดนี้นะคะแล้วถัก F 1 ครั้งเพื่อจบแถวนะคะตอนนี้เราก็ถักจบแถวแล้วนะคะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะช่วงใต้รักแร้ของอีกด้านต่อไปขึ้นแถวใหม่แล้วก็เมื่อกี้เราถักโซ่1ไปแล้วนะคะต่อไป x 1 ครั้งค่ะตามด้วยโซ่3แล้ว F 4 ครั้งลงบนหลักถัดไปนะคะตามด้วยโซ่3 F ลงหลักถัดไปค่ะโซ่3 F 2 ครั้งลงหลักเดิมนะคะ F 2 ครั้งลงหลักเดิมตามด้วยโซ่3 F 2 ครั้งลงที่ช่องโซ่นะคะโซ่3 F 2 ครั้งลงหลักเดิมค่ะ F 2 ครั้งลงหลักเดิมนะคะ
โซ่3 F ลงหลักถัดไปค่ะโซ่3 F ลงหลักถัดไปค่ะโซ่3นะคะ แล้ว x ระหว่างกลางโซ่ค่ะ จากนั้นตามด้วยโซ่3 F ลงหลักถัดไปค่ะเราจะทำการถักแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะตอนนี้เราก็ถักมาจนใกล้จะจบแถวแล้วนะคะโซ่3ต่อไปจะเป็นช่วงหลักสุดท้ายของแถวแล้วนะคะ F 4 ครั้งแล้วเราก็จับหันด้านที่ถูกนะคะขึ้นมาตรงจุดนี้นะคะตัว x หลักแรกที่เราเริ่มต้นของแถวนะคะพันหัวเข็ม1 ครั้งถัก f นะคะโดยการแทงหัวเข็มลงไปที่ตัว x หลักแรกค่ะแล้ว f นะคะตอนนี้เราก็จบแถวแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้ค่ะต่อไปโซ่9ค่ะเพื่อขึ้นแถวใหม่นะคะพันหัวเข็ม1 ครั้งแล้วปลด1 ครั้งค่ะทำซ้ำอีก3 ครั้งนะคะแล้วรวบพร้อมกันค่ะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปโซ่3 F ลงหลักถัดไปค่ะโซ่3 F ลงหลักถัดไปค่ะโซ่3 F 2 ครั้งลงหลักเดิมนะคะโซ่3 F 2 ครั้งลงหลักเดิมค่ะโซ่3 F ลงหลักถัดไปนะคะโซ่3 F ลงหลักถัดไปค่ะ
โซ่3 F โดยการปลดครั้งเดียวนะคะทำซ้ำอีก3 ครั้งแล้วรวบพร้อมกันค่ะตามด้วยโซ่6 F ปลด1 ครั้งนะคะแล้วรวบพร้อมกันค่ะเราจะถักแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยค่ะตอนนี้เราก็ถักมาจนใกล้จะจบแถวแล้วนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นช่วงหลักที่เราจะต้องรวบเพื่อจบแถวนะคะปลด1 ครั้งทำอีก2 ครั้งค่ะแล้วแทงหัวเข็มลงที่โซ่หลักที่3นะคะรวบพร้อมกันค่ะจากนั้นซี่เพื่อเลื่อนห่วงอีก3 ครั้งนะคะจากนั้นเราจะขึ้นแถวใหม่นะคะโซ่1แล้ว x 1 ครั้งตามด้วยโซ่3แล้ว F ลงหลักถัดไปค่ะโซ่3 F ลงหลักถัดไปนะคะโซ่3 F 2 ครั้งลงหลักเดิมค่ะF 2 ครั้งลงหลักเดิมนะคะโซ่3 F 2 ครั้งลงที่ช่องโซ่ค่ะโซ่3 F 2 ครั้งลงหลักเดิมค่ะ F 2 ครั้งลงหลักเดิมนะคะโซ่3 F ลงหลักถัดไปโซ่3 F ลงหลักถัดไปค่ะโซ่3 X ลงที่กลางช่องโซ่นะคะ
แล้วตามด้วยโซ่3 F ลงหลักถัดไปค่ะเราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะถักวนนะคะตามผังร่ายจนได้ขนาดความยาวของตัวเสื้อที่เราต้องการนะคะเดี๋ยวน้อยก็จะถักตามผังรายไปเรื่อยๆจนได้ขนาดความยาวของตัวเสื้อที่ต้องการนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะน้อยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ